พี่น้องมาลาบไก่มื้อนี้มีลาบไก่มีต้มมาต้มมามื้อนี้ต้มไก่ลาบต้มชิมต้มกันมื้อนี้น้องกินชิมต้มกันซุ่มกันไก่เปื่อยทำไมมันไก่ตัวใหญ่ๆขาดอยู่นี่ต้มนี่ขาดต้มไก่แบบลาบนี่กำลังที่ซอยลาบไก่มื้อนี้กำลังที่ซอยลาบก้อยลาบไก่มื้อนี้แซ่บๆกันนี่ลาบไก่ต้ม